ครับสวัสดีครับผมจอห์นรัตนเวโรจน์นะครับแล้วก็ขอต้อนรับสู่บรรยากาศ Sounds of Earth นะครับสุนทรีนุรักษ์งานที่ Beyond Resort เขาหลักชื่อว่า Artistic Hearts ครับที่มาที่ไปของโครงการ SOE ของเรานั้นย้อนไปประมาณ5ปีแล้วครับตอนที่เรามีความรู้สึกในฐานะเป็นศิลปินคนหนึ่งเราควรจะต้องทำหน้าที่ของตนเองซึ่งทุกคนนั้นมีหน้าที่นั้นอยู่แล้วนะครับที่จะทำอะไรบางอย่างที่จะมีผลต่อการที่จะดูแลปกป้องพิทักษ์รักษาโลกใบนี้ในมุมของตัวเองก็เริ่มจากการเดินทางด้วยรถบ้านก่อนนะครับแล้วก็เรียกว่าเดินทางทั่วประเทศนะครับแล้วก็พบว่าการเล่นดนตรีท่ามกลางธรรมชาตินั้นมีความรู้สึกที่พิเศษกว่าการเล่นดนตรีแบบที่เคยเล่นกันในที่ผ่านมานั่นก็คือความโปร่งนะครับของการเล่นดนตรีแล้วก็ความรู้สึกที่เกิดความสัมพันธ์จากนั้นมาความสัมพันธ์ที่ว่านี่คือความสัมพันธ์ความรู้สึกอย่าง Sounds of Earth เนี่ยถ้าเราแปลเป็นไทยคือคำว่าสุนทรีนุรักษ์คือต้องทำอะไรเหรอครับคือรับฟังเสียงโลกรับฟังความต้องการของโลกใบนี้ครับรับฟังรู้ว่าโลกใบนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างถ้าเรียกเขาเป็นผู้หญิงเธอจะรู้สึกยังไงเธอรู้สึกเศร้าไหมเธอรู้สึกน้อยใจไหมเธอมีความสุขไหมเธอพิโรธอยู่หรือเปล่าเธอโกรธอยู่หรือเปล่าหรือว่าเธอมีความรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่สวยงาม Artistic Hearts แปลแล้วก็คือใจศิลป์มาบำบัดโลกเพราะฉะนั้นใจของเราเนี่ยมีส่วนที่สามารถที่จะเชื่อมโยงสื่อสารไปกับโลกใบนี้ทางด้านงานศิลปะต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสำหรับงาน Artistic Hearts ที่ภูเก็ตของเราในครั้งนี้นั้นเราเก็บขยะกับกลุ่ม Green Hearts นะครับที่ตั้งปณิธานไว้นะครับคุณเบนซ์อาจจะอยู่แถวนี้มาพูดให้เราฟังตั้งปณิธานจะทำความสะอาดชายหาดทั้งหมด30ชายหาดเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะให้คนในพื้นที่นั้นดูแลขยะต่างๆโดยเฉพาะพลาสติกเราเก็บพลาสติกนะครับแล้วมาทำการรีไซเคิลและอัพไซเคิลถ้ามองเข้าไปด้านหลังโดมนี้นะครับจะมีงานศิลปะของศิลปินดังๆหลายคนนะครับและศิลปินที่มีความสามารถทั้งนักดนตรีนะครับแล้วก็ทั้งคนที่มีผลงานด้านงานประติมากรรมต่างๆมาสร้างเป็นเซิร์ฟสเก็ตเพื่อที่จะมาทำการประมูลออนไลน์ถ้าเกิดมีลิงก์อยู่ข้างล่างก็ฝากด้วยนะครับเราจะมีการประมูลออนไลน์เพื่อนำรายได้นั้นไปมอบให้กับมูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นที่มาของเราก็เลยเดินทางมาอย่างนี้ทำไมถึงเป็นพังงาทำไมถึงเป็นภูเก็ตอันนี้ต้องบอกว่า Sounds of Earth เนี่ยเวลาบอกว่า Sounds of Earth จริงๆแล้วคืออะไรเนี่ยมันจะอยู่ที่ว่าคนถามคือใครถ้าคนถามเป็นผู้ที่มีความชื่นชอบในการที่ปกป้องดูแลโลกเราก็จะพูดในเรื่องของ activist และการทำกิจกรรมถ้าพูดถึงเรื่องของดนตรีเราก็จะพูดถึงเรื่องบทเพลงเพราะๆอย่างเช่นเพลงลองรักโลกที่เราแต่งประพันธ์ขึ้นมาแล้วมีคุณเบนซ์นะครับจากกลุ่ม Green Hearts เขาเรียกว่าคุณเบนซ์ Sunflow มาแรปกันเขาเป็นลูกภูเก็ตเพราะฉะนั้นวันนี้ SOE มาภูเก็ตก็ได้รับการต้อนรับจากลูกภูเก็ตมาทำงานดนตรีกันแล้วก็มาที่กลุ่มกระตากกรุ๊ปที่ Beyond Resort เขาหลักแห่งนี้เพราะว่าเป็นโรงแรมที่ได้รับรางวัลเป็น Green Hotel หลายรางวัลแล้วถ้าเกิดได้มาอยู่ที่นี่กับเราวันนี้ก็จะเข้าใจแล้วว่าบรรยากาศแบบ SOE นั้นเป็นยังไงอาจจะเป็นผ่านทางนี้อาจจะไม่แน่ใจก็สามารถเข้าไปดูที่ Facebook ของเรานะครับ Sounds of Earth by John ได้ครับผมครับสำหรับเย็นนี้ครับที่เราจะมีคอนเสิร์ตเนี่ยครับ จะเป็นในรูปแบบไหนยังไงครับผมข้อแรกเลยนะครับขอบคุณที่ตั้งคำถามเราไม่อยากจะเรียกตัวเองเป็นคอนเสิร์ตเพราะว่าเราทำสิ่งที่แย้งกับการจัดคอนเสิร์ตในรูปแบบเดิมนั่นก็คือว่าเราไม่ได้มีระบบ PA system เวทีที่ตั้งอยู่ในทิศเดียวแล้วก็คนที่มานั่งเรียงแถวกันเป็นกล่องแล้วก็ดูอันนี้ผมเข้าใจแล้วก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้พูดแบบกระทบกระทั่งใครนะครับแต่ว่าในยุคของ social distancing เนี่ยเราเป็น social dish dancing ครับ เราสามารถที่จะใช้หูฟังที่เป็นเทคโนโลยีของทาง SOE ที่ทำขึ้นมาให้กับคนที่เข้ามาภายในงานพร้อมกับบัตรที่เข้ามาในงานนั้นใส่หูฟังแล้วก็สามารถเดินอยู่บนพื้นที่100ไร่ของทาง Beyond Resort แล้วก็ฟังเพลงได้ในเวลาเดียวกันบรรยากาศจะเป็นแบบไหนรูปแบบจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยคนที่อยู่ในงานเนี่ยก็จะต้องใส่หูฟังเพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะรักษาระดับของเสียงไม่ให้เกิน70เดซิเบลถึง78เดซิเบลเพราะเกินกว่านี้เนี่ยเสียงเพลงเนี่ยจะที่กระแทกเข้ามาเนี่ยจะเข้าไปทำร้ายเขาเรียกว่าอวัยวะภายในหูของเราเช่นขนหูต่างๆฟังมอเตอร์ไซค์เกิน6ครึ่งชั่วโมงขี่มอเตอร์ไซค์เสียงดังไปและอื่นๆแล้วก็ที่สำคัญที่อยู่ด้านหลังผมนี้ก็คือเรื่องของการที่เราจะให้ความรู้เชิงเรื่องของการอนุรักษ์มาฝากให้กับทุกๆคนด้วยอันนี้คือโดมแห่งความรู้หรือว่า knowledge dome ที่เราเริ่มที่จะเริ่มต้นทำงานด้านการสร้างความรับรู้นะครับแล้วก็ตั้งเรื่องของการที่จะสร้างความตระหนักถึงความสำคัญและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นครับผมครับที่ย่านความถี่ของตัวหูฟังนะฮะผมสามารถต่อเป็นระยะทางได้ไหมฮะให้ความคมชัดของเสียงเช่น
ความคมชัดเหรอ เสียงเบสเสียงสูง อ๋อเสียงครับ ต่อความ ซาวด์ที่อยู่ในหูของเราเนี่ยเป็นซาวด์ที่มา directly จากระดับเสียงที่นักดนตรีได้ยินด้วยผมอธิบายให้ฟังแล้วเกิดความเข้าใจเวลาที่เราดูคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะมี PA มีเสียง subwoofer มีเสียงกลางเสียงไฮก็แล้วแต่ว่าพื้นที่ที่ต้องการกระจายเสียงไปมีรีเลย์ไหมถ้าไกลออกไปใช่ไหมฮะเสียงก็ต้องเปิดดังเร่งเพื่อให้คนที่อยู่ไกลออกไปได้ยินหรือไม่ก็ไปเสริมด้วยลำโพงที่เพิ่มเติมแต่ในเคสของเราเนี่ยคือเสียงมัน directly ออกมาจากบอร์ดของการ mix down ของ soundเพราะฉะนั้นอย่างเช่นคุณประมุขพิสิทธิ์ที่เป็นประธานของเครือกระตะที่วันนี้ก็เดินเข้ามาแล้วใส่หูฟังครั้งแรกซึ่งเขาต้องร้องด้วยเขาบอกเขาใช้คำว่า ผมแซวเขาด้วยนะเขาใช้คำว่าหูฟังเสียงเหมือนเทปเลยนะครับก็รุ่นตามรุ่นเขาบอกว่าชัดเหมือนเทปเลยผมอยากจะให้ทางทีมนี้ได้มีโอกาสจริงๆแล้วผมจะช่วยให้การถ่ายทำครั้งนี้เนี่ยประสบผลสำเร็จได้เนี่ยผมจะมีสายต่อจากหูฟังเนี่ยให้คุณสามารถฟังการเล่นสดไปชมตัวอย่างกันเลยไหมครับนี่คัดให้เลย ตามเสียงที่ผสมนี่เป็นระบบดิจิตอลหรือยังเป็นอนาล็อกอยู่ เป็นดิจิทัล ดิจิตอล เป็นดิจิทัลทั้งหมดเป็นดิจิทัลตั้งแต่ดนตรีเพราะว่าเราไม่ใช้กลองจริงเราไม่ใช้กลองสดซาวของกลองสดเสียงมันออกมาข้างนอกเราควบคุมเสียงโดยการเก็บเสียงให้มันอยู่ข้างในให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับผมข้างในหมายถึงข้างในในความเป็นดิจิทัล จัดงานในครั้งนี้ในวันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่5แล้วฮะ5หรือ6แล้วครับครั้งแรกเราที่สวนลุมพินีฮะสวนลุมเขาเรียกว่าการทดลองงานด้านดนตรีมีอาจารย์ดนูฮันตระกูลเป็นคนที่เข้ามากำกับวิธีคิดของการประพันธ์บรรยากาศกับเสียงเพลงกราบขอบคุณอาจารย์ดนูด้วยนะครับและภรรยาด้วยครับผมครั้งที่2เราไปเริ่มทดลองการประพันธ์บรรยากาศที่สวนปฏิพัฒน์ที่หัวหินนะครับซึ่งคอนเซปต์ของเราคือทะเลภูเขาท้องฟ้านะครับ3ส่วนนี้มาพังงาเนี่ยเป็นเรื่องใต้น้ำใต้ท้องทะเลเพราะฉะนั้นในบทเพลงของเราก็จะพูดถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทะเลทางด้านทะเลนั่นเองในแต่ละครั้งนี่เรามีเพลงที่ประพันธ์มาใหม่ขึ้นไหมแต่ละพื้นที่ เพลงหลักของเราคือเพลงลองรักโลกวิธีที่เราเปลี่ยนเพลงลองรักโลกเนี่ยแลนด์ลอร์ดหรือเจ้าของพื้นที่เนี่ยจะเป็นคนเปลี่ยนเพลงเองในเคสนี้คือพังงาภูเก็ตกระบี่เนี่ยเป็นเรื่องของมารีนเป็นเรื่องของสัตว์ทะเลเป็นเรื่องของซีแฟนเป็นเรื่องของปะการังเป็นเรื่องของขยะเป็นเรื่องของการพังทลายของปะการังเราก็สามารถที่จะด้นและให้ความหมายเนี่ยมันสะท้อนในสิ่งที่อยู่ในบทเพลงของเราได้ไปเรื่อยๆไม่มีจำกัดซึ่งเดี๋ยววันนี้มาฟังกันครับผม นี่เมื่อคอนเสิร์ตเราทำในเรื่องของรักโลกจะฝากอะไรถึงเยาวชนและคนไทยในยังในพื้นที่บ้างครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมอยากจะฝากอย่างหนึ่งนะครับว่าจากประสบการณ์ผมในการทำอยู่ตรงนี้มา5ปีแล้วเนี่ยการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสามารถเป็นเรื่องที่สนุกได้การทำ CSR ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องนอกเหนือจากความรู้และความเข้าใจในการที่จะรู้ว่าอะไรดีและไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยเรายังสามารถคิด next normal ว่าเราจะไปกันต่อด้วยการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพทำได้อย่างไรเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นอยากจะฝากกับน้องๆทุกๆคนที่ไปท่องเที่ยวพลาสติกนะครับพยายามนำพกติดตัวให้น้อยที่สุดนะครับอย่าติดตัวไปเลยเพราะว่าหลายครั้งเราจะลืมไว้บนเรือเราทิ้งโดยไม่ได้ตั้งใจลมพัดไปปลิวไปนะครับแยกขยะให้ดีนะครับแล้วเรามาช่วยกันร่วมกันลองรักโลกครับนี้เนี่ยมาแจกเยอะมากๆเลยค่ะก็อย่าสลับกับเพื่อนนะคะดูแลหูฟังของตัวเองให้ดีเลขเปลี่ยนดวงเปลี่ยนนะโอเคค่ะงั้นขอขึ้นเวทีให้กับพี่จอนนะคะขอบคุณมากค่ะพี่เคด้วยขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ Feel some cotton shed some skin Clouds are shouting out in moments unforgettable You sit to fit the mold that I am in But things just get so crazy Living life gets hard to do I would rather hit the road Get up and go if I knew That someday it would lead me back to you That someday it would lead me back to you That may be all I need In darkness she's all I see Come and rest your bones You go and play
เล่นยังไงครับเนี่ย แค่หมุนค่ะ สาธิตเลยเล่นกัน อันดับแรกนะคะ ให้เลือกก่อน น้องสกายลองเลือกดูก่อนเลยค่ะ เอาอันที่ชอบ เอาอันนี้นะคะ เป็นโลโก้ Sound of Earth นะคะ จากนั้นให้น้องสกายหมุนค่ะ หมุนเลยให้โลโก้ Sound of Earth ที่น้องสกายเลือกนะคะ ตรงกับหมุดอันนี้ จากนั้นก็รับของรางวัลไปเลย ต่อ1คนนะ เราให้โอกาส3ครั้งเลยนั่นเองค่ะ ตรงไหม ตรงไหม Sound of Earth ไหม Sound of Earth ไหมเอ้ยได้ไหมได้ไหมเอ้ย ตรงพอดีเลย Sound of Earth ตั้งแต่ครั้งแรกแบบนี้นะคะ ก็รับของรางวัลไปเลย อ้าว เราไม่ได้เลือก Sound of Earth เหรอ เมื่อกี้ แม่ขยับมานะอย่าเพิ่งขยับนะ Yeah, check it. For a better world, for a better day. Listen, เมื่อไหรชาวโลกจะรักกันแม่โทรมาบ่นทุกคืนเขายังเป็นทวงกันทุกวันแล้วเมื่อไหรจะหยุดเถียงกันเปิดเจอข่าวแล้วเห็นเขายิงกันทุกวันพอเปิดละครก็ยังจะเถียงกันทุกตอนพอเปิดวิทยุก็ฆ่ากันตายในผับทุกตอนแล้วเมื่อไหรจะได้ฟังข่าวดีเวลาเขาถามว่าเมื่อไหรจะกลับบ้านสักทีทำไมคนเรามันต้องไปติดยาแล้วมีพ่อบ้านคนอื่นไปขโมยของที่คนอื่นหามาแต่ที่เคยเห็นอยู่ในหนังสือพิมพ์ก็มีแต่คนเขาด่าว่าบ้านเมืองเราถูกโกงกินแล้วเมื่อไหรจะได้ฟังข่าวดีช่วงกันเห็นข่าวประเทศในทีวีกำลังกระทวงกันกำลังกระทะกันแล้วถามหน่อยว่าเมื่อไหร่พวกเขาจะหยุดเมื่อไหร่พวกเขาจะหยุดCheck stop let me know for the world check it yeah baby if I could change the world baby if I could change the world baby if I could change If I could change, if I could change the world for you. เป็นแค่เกมอะไรสักอย่างเจ็บช้ำครวญครางไม่นานก็หาย เมื่อใจยังอยู่ในเขตรักแท้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เหนื่อยเข้าที่ไรก็มีน้ำตา
มันก็คือน้ำตา ขอเสียงปรบมือให้พี่จอนหน่อยครับ เป็นซันโฟมครับ ยาวอยู่แล้วเราได้3 ทุ่มแล้วไปมีคนลอยไปกับเธอลอยไปกับเธอ ไม่ต้องกลัวเรื่องไม่เกินนั่นมันต้องมุกเป็นของที่โรงแรมแต่ภูเก็ตมันลองคนเยอะเที่ยวนี่มันมีขายเดี๋ยวชอบเลยแบบมากันเป็นร้อยทิ้งถูกไหมทิ้งแล้วกินด้วยเหมือนไม่มองรับโอนให้300ค่าน้ำมันนะ ไม่ต้องไปเลย ได้ตังค์ไปซื้อของไม่ได้ด้วย ไปทุกหางานมาให้โกรธมากกินมากเลยกินไม่ได้ แต่กินแล้วลูกขับรถ ไม่ถ้าเป่าเจอปุ๊บติดคุกเลย ใช่ใช่ กล้องถ่ายอยู่ เดี๋ยวลืมของไว้เช็คดีๆ ต้องกินไม่ได้เลยอะหวานมากมันจะเป็นคนที่กินทุกอย่างกินแล้วมันจะต้องนี่มาเที่ยวอยู่คนละ เอาไปสปอนเซอร์ เป็นสปอนเซอร์ที่นี่ ได้ ที่ไหน ได้นะคะ สปอนเซอร์ ของสิงห์อะค่ะ สิ่งคอร์ปอเรชั่น ใช่